ค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้มาชวนทำเมนูไข่ยัดไส้เห็ดเข็มทองค่ะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือกันเลยค่ะจากนั้นนะคะให้เราเตรียมในส่วนของไข่ไว้ก่อนค่ะตอกไข่ทั้ง3ฟองแล้วตีให้แตกนะคะพักไว้ค่ะตีให้แตกนะคะรำข้าวนะคะลงไปตามด้วยนะคะ3 เกลือน้ำมันนะคะให้หอมตามด้วยนี่เลยค่ะไก่นะคะที่บดละเอียดเรียบร้อยแล้วคั่วพอสุกนะคะตามด้วยเห็ดเข็มทองนะคะน้ำออกจากเห็ดเข็มทองนะคะเพื่อที่จะไม่ให้มีน้ำเยอะนะหลังจากนั้นผัดค่ะเห็ดเข็มทองนะคะกับไก่ให้เข้ากันค่ะซึ่งเราสามารถทำตอนเช้านะคะกินได้จนถึงตอนเย็นหรือจะพาไปนะคะที่ใส่เข้ากินข้าวกล่องได้นะคะช่วยประหยัดเงินเราได้เยอะเลยนะคะทีนี้เราจะเห็นน้ำจากเห็ดเข็มทองออกมาแล้วนะคะซึ่งตรงนี้ช่วยให้หวานนะคะใส่ข้าวโพดเข้าไปอีกอย่างหนึ่งนะคะเพิ่มความหวานลงไปเห็นไหมน้ำจากเห็ดเข็มทองออกแล้วนะคะขนาดเราบีบแล้วนะรอจนข้าวโพดสุกนะคะเห็นไหมคะสีสันน่ากินเชียวหลังจากนั้นค่ะเพิ่มสีสันนะคะด้วยแครอทซอยนิดนึงนะคะผัดให้เข้ากันค่ะเห็นไหมเราจะมีน้ำออกมาแล้วนะคะเราไม่จำเป็นต้องใส่น้ำเพิ่มเนื่องจากได้น้ำจากเห็ดเข็มทองนะคะตอนนี้เราจะเริ่มทำการปรุงรสกันแล้วค่ะตามด้วยนะคะน้ำมันหอยคีโตค่ะคีโตนะคะคีโตค่ะทุกอย่างให้เข้ากันนะคะชิมรสตามชอบนะคะอาจจะตัดรสด้วยนะคะน้ำตาลหล่อหั่งกล้วยนิดนึงนะคะถ้าเกิดใครชอบหวานแต่ส่วนตัวไม่ชอบหวานนะคะกันค่ะผัดให้น้ำแห้งนิดนึงนะคะนี่ค่ะเอาน้ำให้แห้งเลยนะเนื่องจากเห็ดเข็มทองเป็นเห็ดที่มีน้ำค่อนข้างเยอะขนาดเราบีบแล้วห่อกันนะคะการห่อนะ
นะคะ เราก็จะได้ไข่ยัดไส้เห็ดเข็มทองกันแล้วนะคะก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะสามารถค้นหาไปได้นะคะหรือเราทำนะคะระหว่างวันนะคะกินได้ทั้งวันเลยค่ะสำหรับคนทานคีโตทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ทีมงานรักสุขภาพก็ขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันเลยจ้าและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อประกอบคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ